เหล็กเนี่ยนะคะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะก็คือเหล็กที่เป็นเหล็กเต็มกับเหล็กไม่เต็มเนาะเหล็กไม่เต็มก็คือเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานมก.อาจจะไม่ได้เรื่องของขนาดไม่ได้เรื่องของน้ำหนักและเรื่องของการรับแรงก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องดูก่อนก็คือเป็นเหล็กโรงใหญ่ไหมเป็นเหล็กเต็มได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะด้วยการดูใบเซอร์ค่ะจากโรงงานที่ผลิตนะคะแล้วก็2ค่ะรีเช็คไซส์นะคะกับของที่มาส่งหน้างานคือในแบบของเราบางครั้งผู้ออกแบบอาจจะระบุว่าพื้นจะต้องใช้เหล็ก DB16 ก็เราแค่รีเช็คค่ะว่าผู้รับเหมานะคะได้สั่งเหล็ก DB16 มาให้เราในการเทพื้นหรือเปล่านะคะสร้างบ้านที่ใช่สร้างชีวิตให้ลงตัว Diamond House Construction ค่ะ